สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะเนี่ยจะพามาทำเมนูราดหน้าเส้นใหญ่ค่ะเป็นเมนูที่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบกันเป็นอย่างนี้เลยค่ะเราก็จะมาเริ่มจากการใส่หมูลงไปนะคะนี้เราเลือกใช้เป็นหมูส่วนสะโพกค่ะจะได้นุ่มๆแต่ว่ามีติดมันเล็กน้อยใส่ซอสปรุงรสลงไปเลยค่ะนี่ก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะจะไม่ใส่เยอะมากเดี๋ยวหมูเราจะหวานไปนี่เป็นซีอิ๊วดำหวานค่ะช่วยให้หมูมีสีสันมากขึ้นน้ำมันนะคะน้ำมันหอยค่ะจะเป็นไข่ขาวนะคะก็เป็นพริกไทยค่ะนี่เป็นแป้งมันนะคะแล้วก็เป็นน้ำสะอาดค่ะลงไปเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะพอเราหมักทิ้งเอาไว้นะคะก็จะใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะหรือว่าถ้าใครอยากให้หมูเนี่ยนุ่มแล้วก็อร่อยเนี่ยก็อาจจะหมักข้ามคืนเอาไว้ก็ได้ค่ะตอนนี้น้ำจะเยอะๆหน่อยค่ะแต่พอหมักทิ้งเอาไว้เนี่ยตัวน้ำมันจะซึมเข้าไปในเนื้อหมูค่ะเดี๋ยวน่าจะหมักทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะในระหว่างที่เรารอหมักหมูนะคะเราก็จะมาผัดเส้นใหญ่กันก่อนค่ะเส้นใหญ่ลงไปผัดเลยเราจะคั่วให้เส้นใหญ่ของเรานะคะมีกลิ่นหอมให้ไหม้ๆเล็กน้อยก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปเล็กน้อยค่ะเพื่อให้สีสวยมากขึ้นพอเส้นใหญ่นะคะเริ่มไม่ไหม้เล็กน้อยนะคะก็เดี๋ยวตักขึ้นพักเอาไว้ได้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะเราก็จะมาเริ่มทำน้ำราดหน้ากันเลยเริ่มจากใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะพอร้อนแล้วก็เอากระเทียมลงไปผัดเลยค่ะพอกระเทียมเริ่มเหลืองนะคะก็ใส่หมูที่เราหมักเอาไว้แล้วลงไปเลยค่ะพอหมูเริ่มใกล้สุกสัก 70-80% นะคะก็ใส่น้ำซุปลงไปเลยค่ะตอนนี้ก็เร่งเป็นไฟกลางนะคะไปถึงแรงให้น้ำเดือดนะคะก็จะใส่เต้าเจี้ยวค่ะน้ำมันหอยนะคะนี่เป็นซอสปรุงรสค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันให้เครื่องปรุงละลายนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะรอให้เดือดนะคะนี่พอตอนนี้นะคะตัวน้ำซุปก็เดือดแล้วเราจะมาใส่แป้งมันที่ละลายน้ำเอาไว้ค่ะถ้าทิ้งเอาไว้นะคะมันก็จะติดก้นก็คนมันอีกรอบค่ะโอเคเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปให้เป็นสายแบบนี้นะคะค่อยๆใส่แล้วก็คนความเหนียวข้นเอาตามที่ชอบเลยค่ะพอตอนจะตักเสิร์ฟนะคะเราก็ใส่เป็นคะน้านะคะที่เราลวกเอาไว้แล้วแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟบนเส้นที่เราทำเอาไว้เลยค่ะก่อนเราจะเสิร์ฟนะคะก็โรยด้วยพริกไทยเพิ่มความหอมหน่อยค่ะ เค
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูราดหน้าเส้นใหญ่นะคะเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยมือใหม่หัดเข้าครัวก็สามารถทำได้ค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้งานไปก่อนสวัสดีค่ะ